ก็เดี๋ยวเราจะมากระโดดตรงนี้กันนะทุกคนกระโดดลงมาทุกคนนะเอาจริงๆนะจะกระโดดจริงๆนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเค1 2 3เจ็บขาอ่ะแม่งเจ็บชิบหายแต่ดูดิทุกคนว้าวดิเดี๋ยวรอบนี้เราจะกระโดดอีกรอบนะมาดูกันแม่งสักทีขากูขากูขากู